ตอนนี้เรานอนอยู่กลางทะเลครับแต่ไม่ใช่กลางทะเลแบบที่ทุกคนคิดแต่มันคือที่พักอยู่กลางมหาสมุทรเลยโอ้ยดีมากเลยฮะโอ้แล้วปลาดาวเต็มเลยทั้งมีทั้งปลาดาวทั้งปลาการังและอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่นะครับปกติรีสอร์ทหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแบบว่าที่ยื่นลงไปในน้ำแบบในบัลดีฟอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ครับแอดวานซ์กว่านั้นครับคือไม่ได้ยื่นในน้ำแต่สร้างไว้กลางทะเลกลางมหาสมุทรกันเลยนะครับที่ทุกคนเห็นนี่นะครับเราอยู่กลางทะเลเลยนะครับแบบไกลจากฝั่งมากเลยนะแต่เขาปลูกกันอย่างนี้เลยบ้านเนี่ยและการที่จะมาที่นี่ได้นะครับจะต้องนั่งเรือมาเท่านั้นครับและรีสอร์ทที่พักเหล่านี้ครับจะอยู่ใกล้กับเมืองริมชายฝั่งของมาเลเซียซึ่งเป็นประตูสู่สวรรค์แห่งการดำน้ำครับชายฝั่งของเมืองนี้ครับเป็นที่อยู่ของชาวยิปซีทะเลพวกเขาเนี่ยมีบ้านอยู่บนน้ำและยังคงมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับท้องทะเลมายาวนานครับซึ่งมีการสร้างบ้านและเมืองทั้งเมืองเรียกได้ว่าอยู่กลางน้ำกันเลยทีเดียวนะมันใหญ่มากนะมันเหมือนกับเมืองถูกขยายออกไปในน้ำครับแบบไม่มีที่สิ้นสุดและทั้งหมดนี้ครับก็คือเมืองเซมปอนาแห่งประเทศมาเลเซียสวัสดีครับตอนนี้อยู่มาเลเซียนะครับโอ้โหเดินทางมาไกลมากกว่าจะมาถึงตรงนี้นะอันนี้คือเมืองชื่อเซมโพนานะครับเซมโพนาเนี่ยอยู่บนเกาะบอร์เนียวนะครับถ้าดูในแมปตอนนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าอยู่แบบฝั่งขวาเลยของเกาะบอร์เนียวนะฮะก็อยู่ในมาเลเซียนั่นแหละฮะแต่ว่าเป็นโซนหนึ่งที่มาค่อนข้างจะว่ายากก็ไม่เชิงนะเพราะว่าจริงๆนะถ้าจากไทยเนี่ยเราสามารถบินไปต่อเครื่องที่กัวลาลัมเปอร์ได้แต่จริงๆเมื่อวานผมต่อเครื่องไม่ทันนะครับเนื่องจากไฟแรกดีเลย์ก็เลยกลายเป็นต่อเครื่องพลาดแล้วพอต่อเครื่องพลาดปุ๊บกลายเป็นผมบินมาที่นี่ช้าเพราะว่าต้องเลื่อนไฟบินนะฮะแต่ว่าที่นี่มันมีความน่าสนใจอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอย่างแรกเลยครับคือที่ผมหาข้อมูลมาที่นี่เขาสร้างเมืองไว้บนทะเลหมดเลยนะครับซึ่งแบบโหแบบเป็นชุมชนที่ใหญ่มากนะครับสร้างบนทะเลนะกับอีกแบบหนึ่งครับคือบริเวณรอบๆนี้ครับเขามีการสร้างที่พักอยู่กลางทะเลใช้คำว่ากลางทะเลนะครับคือถ้าเราเห็นมัลดีฟเขาจะสร้างยื่นจากฝั่งออกไปกลางทะเลใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ได้ยื่นจากฝั่งครับเหมือนไปตั้งอยู่กลางทะเลกลางมหาสมุทรแบบนั้นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้เรามาเช็คอินวันแรกก่อนสำหรับเซมปอนาเนี่ยนะครับตั้งอยู่ทางตะวันออกในรัฐซาบาครับของประเทศมาเลเซียนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยครับเมืองนี้เป็นแค่ชุมชนประมงเล็กๆเท่านั้นเลยนะจนมาในช่วงต้นศตวรรษที่20ครับก็เริ่มถูกพัฒนาให้กลายเป็นเมืองท่าโดยเฉพาะในเรื่องของการค้าและการประมงปัจจุบันนี้ครับมีคนอาศัยอยู่ประมาณ 186,000 คนนะครับซึ่งหนึ่งในชื่อเสียงที่คนรู้จักกันดีของเมืองนี้ครับคือการเป็นประตูสู่โลกใต้น้ำที่มีชื่อเสียงครับเพราะว่าเมืองเซมปอนาเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่เริ่มต้นก่อนจะไปยังหลายๆเกาะในมาเลเซียครับอย่างเช่นเกาะมาบูนนะครับเกาะคาปาไลนะฮะหรือว่าเกาะซิปาซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งดำน้ำที่ดีที่สุดในโลกครับแต่เสน่ห์ของเซมโปนานะครับไม่ได้มีแค่ใต้น้ำเท่านั้นครับเพราะว่าวิถีชีวิตของคนบนบกเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับโดยเฉพาะชุมชนที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งของที่นี่ครับก็คือชาวบาเจ้านั่นแหละพวกเขาครับเป็นกลุ่มคนเร่ร่อนนะครับที่อยู่ในทะเลครับรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าชาวยิปซีทะเลเมื่อก่อนนะครับชาวบาเจ้าจะอาศัยอยู่แต่บนเรือเท่านั้นนะครับแล้วก็ออกเร่ร่อนไปเรื่อยๆครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปทำให้เริ่มมีหลายๆครอบครัวครับมาตั้งบ้านเรือนบริเวณริมชายฝั่งมากขึ้นโดยเรือแบบดั้งเดิมของชาวบาเจ้าครับจะเรียกกันว่าเลปานะครับและในเดือนเมษาของทุกปีนะครับเขาจะมีเทศกาลเรกัตตาเลปานะครับเป็นงานเฉลิมฉลองวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวบาเจ้าโดยการนำเรือเลปานะครับออกมาร่องเป็นขบวนตกแต่งอย่างสวยงามครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับหนึ่งในงานไฮไลท์ของเมืองเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับชื่อเมืองเซมโปนาเนี่ยก็มาจากภาษาบาเจ้านี่แหละครับซึ่งมีความหมายว่าสมบูรณ์หรือสงบสุขนั่นเองเราจะไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่นี่นะครับคนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคือเป็นชาวจีนแต่ว่าประเด็นเลยคือที่นี่น้ำใสมากครับตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นเพราะว่ามันไม่มีแดดมาดูฮะน้ำแต่ที่ทุกคนเห็นนะฮะเห็นไหมครับบ้านหลายๆหลังในนี้ครับคือถูกสร้างไว้อยู่บนน้ำหมดเลยและอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้เซมโพนาครับเป็นเมืองชายฝั่งที่มีความพิเศษครับก็คือเมืองนี้เนี่ยตั้งอยู่ในทะเลเซเลเบสและใกล้กับทะเลซูลูครับซึ่งทั้ง2ทะเลนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมปะการังอันยิ่งใหญ่นะครับมันคือพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลสูงที่สุดในโลกครับจนถูกเรียกได้ว่าเป็นอเมซอนแห่งท้องทะเลและครัวของโลกเลยนะเป็นที่อยู่อาศัยของปลานับพันชนิดครับและสัตว์น้ำหายากมากมายมีการพบปะการังนะครับ3 ใน 4จากทุกชนิดที่พบจากทั่วโลกนะครับโดยพื้นที่สามเหลี่ยมปะการังครับจะมีพื้นที่ครอบคลุมน่านน้ำทั้งหมด6 ประเทศด้วยกันได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ปาปัวนิวกินีหมู่เกาะโซโลมอนและติมอร์เลสเตครับและถ้าเราวาดเส้นเชื่อมกันพื้นที่เหล่านี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นเหมือนรูปสามเหลี่ยมนั่นเองอันนี้วิวจากห้องนอนเรานะครับโรง
รงแรมที่เรานอนซีเฟสเลออ่านว่าเลอพาวิงมั้งก็จะเห็นวิวที่เมืองนี้ตอนกลางคืนนะฮะตอนเย็นเดี๋ยวทำมาให้ทุกคนดูทุกคนเห็นไหมฮะบรรยากาศของเขาก็คือมีเรือเยอะมากแล้วก็เนี่ยฮะที่พักอันนั้นคือสร้างกลางทะเลเลยนะครับไม่มีทางเชื่อมกับแผ่นดินเลยแต่เราไม่ได้แต่อีกวันหนึ่งไม่ได้นอนตรงนี้นะส่วนตรงนั้นครับทุกคนจะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยครับเป็นชุมชนที่สร้างยื่นออกมาในน้ำหมดเลยครับบางจุดเป็นบ้านกลางน้ำด้วยซ้ำและที่สำคัญเลยคือตรงนี้ไม่ใช่ตรงที่เยอะสุดนะตรงที่เยอะสุดคือฝั่งโน้นครับซึ่งเดี๋ยวเราจะหาโอกาสนะครับไปเก็บภาพมาให้ดูกันนะแต่ว่ามันมหัศจรรย์มากถ้าดูในแมปตอนนี้ครับทุกคนจะเห็นว่าแบบ Google Map Google Earth เนี่ยโอ้โหตรงนี้มันเป็นเมืองทั้งเมืองแบบใหญ่มากแล้วสร้างบนน้ำหมดเลยฮะแต่ใครอยู่อาศัยอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลกันสวัสดีวันใหม่นะทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราอยู่เซมโพนานะครับก็หลายคนอาจจะได้รู้นะว่าเซมโพนาเป็นเมืองประมาณไหนแต่ว่าในโซนเมืองเซมโพนาเนี่ยมันจะมีหลายเกาะนะครับที่อยู่ติดกันแต่ว่าส่วนหนึ่งเราจะไปนอนครับวันนี้เราจะไปนอนโรงแรมที่อยู่กลางทะเลซึ่งไม่ใช่กลางทะเลแบบที่ทุกคนเข้าใจนะกลางทะเลของทุกคนก็คือยื่นออกมาจากเกาะใช่ไหมอารมณ์แบบว่ามัลดิฟอันนี้ไม่ใช่นะครับโซนนั้นทุกโรงแรมอยู่กลางทะเลจริงๆและไม่เชื่อมกับฝั่งนะครับสร้างอยู่บนพื้นทะเลเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราน่าสนใจว่าทำไมมันสร้างได้แล้วเขาอยู่ยังไงแถวนั้นมีอะไรบ้างฮะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปตรงนู้นกันโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรอตรงท่าเรือนะครับรอตรงท่าเรือแล้วทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าที่เซมโพนาเนี่ยจะมีชุมชนที่อยู่กลางน้ำเยอะมากครับแล้วมันไม่ใช่น้ำธรรมดานะคือเขาสร้างทั้งเมืองไว้กลางทะเลนะฮะและหมู่บ้านชาวบาเจาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเซมโพนานะครับก็คือกำปงบังเกานะครับซึ่งมีลักษณะเป็นหมู่บ้านที่สร้างอยู่กลางน้ำครับอย่าใช้คำว่าหมู่บ้านเลยครับผมขอเรียกที่นี่ว่าเมืองกลางทะเลเลยดีกว่าเพราะมันใหญ่มากจริงๆนะโดยตัวบ้านเขานะครับจะทำจากไม้ทั้งหลังครับแล้วก็สร้างอยู่บนเสาไม้ที่ปักลงไปใต้ทะเลและเชื่อมต่อกันไปด้วยสะพานไม้นะครับเพื่อใช้เดินทางไปรอบๆหมู่บ้านครับและอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าชาวบาเจาเนี่ยครับเป็นกลุ่มคนที่เกิดและเติบโตมากับสายน้ำเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเขาไม่ได้อาศัยอยู่บนเรือแล้วเนี่ยนะบ้านเขาเนี่ยเขาจะตั้งอยู่กลางน้ำแบบนี้ครับเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของพวกเขาอย่างปัจจุบันนะครับชาวบาเจาเนี่ยจะทำประมงเป็นหลักครับและมีการออกไปจับสัตว์น้ำแล้วก็เอามาขายที่ตลาดด้วยครับซึ่งการอยู่บนน้ำและใช้เรือเนี่ยครับทำให้สะดวกต่อการทำประมงมากกว่านะครับซึ่งชุมชนนี้ครับสามารถสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันที่ชาวบาเจาเนี่ยมีต่อท้องทะเลได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้จริงๆเนี่ยแทบไม่มีชาวบาเจาที่แบบเป็นดั้งเดิมเลยเนี่ยนะครับอาศัยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เขาบอกว่ามีผู้อพยพจากอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยเข้ามาอยู่แทนครับและจากการที่ได้ถามคนท้องถิ่นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยด้วยนะครับที่จะเข้าไปในหมู่บ้านครับเราก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปกันนะครับแต่ว่าเราเก็บภาพบรรยากาศจากมุมสูงมาให้ทุกคนได้เห็นกันคือตอนแรกเราเคยมีความคิดว่าเราอยากเข้าไปดูนะครับแต่เขาก็แนะนำว่าไม่แนะนำให้เข้าไปเพราะว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เราก็เลยไปถ่ายภาพจากมุมสูงให้ทุกคนเห็นครับแต่ว่ามันใหญ่มากนะมันเหมือนกับเมืองถูกขยายออกไปในน้ำครับแบบไม่มีที่สิ้นสุดแบบขยายไปเรื่อยๆตามจำนวนประชากรอะไรเงี้ยที่เขามีเยอะขึ้นอย่างเงี้ยก็เนี่ยก็สิ่งที่เห็นนะครับที่เราแบบมันใหญ่จริงๆนะแบบเป็นชุมชนกลางทะเลฮะสร้างเมืองไว้กลางทะเลซึ่งแน่นอนครับเมื่อกี้ที่เราบินโดรนดูเนี่ยทุกคนจะเห็นว่านอกจากกลางทะเลที่เป็นชุมชนแล้วมันยังมีรีสอร์ทก็ไปสร้างกลางน้ำด้วยครับแต่เดี๋ยวที่เราจะไปนอนเนี่ยจะอยู่ไกลออกไปหน่อยจะสงบกว่าหน่อยนะฮะชื่อว่าลาโต้ราคาไม่แรงมากนะครับเพราะว่าอื่นจะราคาแรงหน่อยเราไปนอนอันที่แบบดูธรรมดาแบบฟิลโฮมสเตย์เดี๋ยวรอมารับตอนบ่าย2ครับอีกครึ่งชั่วโมงไปชื่อโรงแรมแถวๆนี้เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับคือเป็นชื่อด้วยถ้าชื่อเป็นภาษาจีนด้วยเนี่ยผมเดาว่าก็น่าจะเป็นทุนจีนมารับไปเรียบร้อยแล้วนะเยอะมากนะครับที่แถวนี้แบบเจ้าของเป็นคนจีนที่ผมเห็นนะอันนี้ท่าเรือที่มารอนะฮะเรือมารับบ่าย2นะครับก็โอเคก็เดี๋ยวรอแล้วกันลาโต้เรือมารับแล้วนะครับโอเคมาละโอเคครับเรือมารับแล้วนะครับก็
ตรงเวลาครับถึงก่อนเวลาด้วยจริงๆต้องมารับบ่าย2นี่บ่ายโมง57มาแล้วเรียบร้อยนะฮะสบายใจไก่ย่างตรงนี้น่าจะไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับแต่ระหว่างทางน่าจะผ่านรีสอร์ทอื่นเราจะถ่ายให้ดูด้วยเนาะแล้วก็ข้างหน้าเราเนี่ยครับก็เป็นนี่แหละชุมชนที่ผมบอกว่าเป็นเมืองที่สร้างไว้กลางน้ำนะแต่เราต้องผ่านเพราะว่าเมืองเหล่านี้ที่คนเห็นนะครับคือเขาตอกเสาไม้เนี่ยครับไว้เป็นฐานแล้วก็สร้างออกไปในน้ำหมดเลยนะครับเหมือนแบบก็คือใช้ที่ดินในน้ำไปเลยอ่ะแต่ทุกคนเขาสร้างเป็นแบบเป็นหมู่บ้านเลยอยู่กลางทะเลปักระบายน้ำต้นนี้จะเป็นโซนที่น้ำไม่ค่อยสูงนะครับน้ำตื้นเขาสร้างขึ้นมาอย่างนี้เลยตรงนี้น่าจะน้ำตื้นมากเขาก็เลยแบบขับช้าๆเพราะว่าแบบมันต้องให้ไอ้ตัวไม้พัดมันยกสูงต้องค่อยๆไปเพราะว่าตรงนี้เป็นแต่ที่พักเต็มไปหมดเลยเขาสร้างกันแบบเอาไม้มาปักสร้างเป็นฐานอยู่กลางทะเลกันแบบนี้เลยซึ่งมันไม่ค่อยมีแบบนี้ในบ้านเรานะคือบ้านเรามันจะมีบ้านสร้างไงแต่ว่ามันเป็นบ้านซึ่งมีไม่กี่หลังน้อยมากไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทหรือเป็นหมู่บ้านการทำก็เป็นว่าบ้านเฝ้าเกตบ้านเฝ้าเกตตรงนี้เป็นแบบบ้านชุมชนใช่ไหมแล้วพวกที่อยู่กลางน้ำครับเขามีการลายสายไฟข้ามทะเลมาด้วยเนี่ยทุกคนที่เห็นอยู่นี่คือกลางทะเลเลยนะปักไม้ตั้งเป็นถิ่นอยู่อาศัยเลยนะฮะมาถึงคำถามสำคัญนะครับแล้วทำไมถึงสร้างกลางน้ำได้ครับดูมาจนตอนนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะอยากรู้ใช่ไหมครับอย่างโฮมสเตย์หรือว่ารีสอร์ทที่อยู่กลางทะเลแบบนี้เนี่ยครับมันมาจากการที่ว่าภูมิประเทศบริเวณนี้ครับเป็นลักษณะของไหล่ทวีปครับเป็นส่วนหนึ่งของเกาะบอร์เนียวนะครับที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วครับมีลักษณะเหมือนจานแบนๆใต้น้ำที่ค่อยๆลาดลงไปในทะเลและด้วยความลาดชันที่น้อยครับก็เลยส่งผลให้มีน้ำทะเลเป็นน้ำตื้นนะครับอยู่ค่อนข้างเยอะถ้าทุกคนลองดูในแผนที่มุมกว้างครับจะเห็นว่านอกจากพื้นดินที่โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำแล้วเนี่ยจะมีพื้นดินส่วนหนึ่งครับที่จมอยู่ใต้น้ำแต่ไม่ได้ลึกมากอยู่รอบๆนะครับโดยการสร้างรีสอร์ทแบบนี้นะครับเขาจะไม่สร้างทับแนวปะการังนะครับเพื่อไม่ให้ทำลายระบบนิเวศครับและต้องได้รับอนุญาตจากทางการนะครับเพื่อก่อสร้างด้วยนะซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองด้วยครับเหมือนเรือลำนี้เขาแวะส่งคนอื่นก่อนนะครับซึ่งทุกคนจะเห็นนะว่าทุกที่ครับมันคือบ้านบังกะโลที่อยู่กลางใช้คำว่ากลางมหาสมุทรก็ได้เนี่ยมันอยู่กลางทะเลเลยนะครับไปไหนไม่ได้แล้วคือถ้าไม่มีเรือก็ไปไหนก็อยู่นี่ตลอดไปไม่ใช่เกาะไม่ใช่อะไรเลยนะแต่แค่ว่าโซนเนี้ยมันเป็นโซนที่น้ำไม่ลึกนะครับถ้าดูใน Google Earth หรือ Google Map คุณจะเห็นว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี้ยมันเป็นโซนสีฟ้าเห็นปะมันคือน้ำตื้นหมดเลยครับทุกคนเจ๋งมากดูดีๆทุกคนเมื่อกี้เกือบแล้วกระเป๋ากอล์ฟโดนเคมมั่วแล้วโดนเคมมั่วเพราะว่าไม่รู้เมื่อกี้ครอบครัวชาวจีนเมื่อกี้เขาชี้กระเป๋ากอล์ฟไงเรียบร้อยเลยนะเรายกขึ้นไปเลยเราต้องดูดีๆนะทุกคนผมไม่ห่วงอะไรนอกจากมาม่าในกระเป๋าหรอกยังไม่มีกินอยู่นี่อยู่นี่โอเคสบายใจเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับรีสอร์ทมันตั้งอยู่ในโซนน้ำตื้นหมดเลยนะและน้ำใสมากแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแดดนะฮะมันก็เลยไม่ค่อยชัด แล้วก็มาถึงที่พักของเราครับนี่คือลาโตมุนรีสอร์ทนะครับความพิเศษของที่นี่ครับคือเป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่กลางน้ำนะซึ่งไม่ได้อยู่ติดชายฝั่งเลยนะครับแต่ตั้งห่างออกมาอยู่กลางทะเลครับและในส่วนของห้องพักครับราคาจะเริ่มต้นประมาณ 2,500 บาทเองนะครับรวมอาหารมื้อเย็นกับมื้อเช้าแล้วนะครับแล้วก็มีทีเบรกด้วยนะมีกิจกรรมครับสโนว์เกิลลิ่งนะครับการพายคายักต่างๆนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดนั้นนะครับราคานี้ไม่รวมค่าเรือจะมายังรีสอร์ทนะครับซึ่งค่าเรือครับจะคิดอยู่ต่อกลุ่มครับที่ประมาณ200ริงกิตนะครับหรือประมาณ 1,500 บาท
าทนะครับก็คือเอาง่ายๆจะมาพักที่ของเขาเนี่ยยังต้องจ่ายค่าเรือด้วยนะครับและจากที่เราพักครับเราจะสามารถเห็นเกาะโบเฮดูลังได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ในอุทยานทางทะเลตุนซาการันนะครับจากที่เราพักนะครับเราสามารถซื้อทัวร์ไปที่ไอซ์แลนด์ฮอปปิ้งได้ด้วยนะในอุทยานแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับและต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่พักที่เป็นสไตล์เนี้ยสร้างอยู่กลางน้ำไม่ได้มีที่เดียวนะครับแต่มีหลายรีสอร์ทเลยครับอยู่เรียงๆกันครับอาจจะไม่ได้ชิดกันมากนะแต่บอกเลยว่ามีเยอะมากจริงๆที่ทุกคนเห็นนี่นะครับเราอยู่กลางทะเลเลยนะครับแบบไกลจากฝั่งมากเลยนะแต่เขาปลูกกันอย่างนี้เลยบ้านเนี่ยถ้าถามว่าในน้ำมีอะไรนะครับนี่ฮะเห็นพื้นน้ำมีหอยเม่นมีปลานะครับอุ้ยแล้วมันเห็นปลาการังอย่างนี้เลยเหรอนี่ครับทางลงทะเลครับคือเดินลงไปได้เลยนะอยู่กลางน้ำเลยอ่ะแต่ต้องระวังนะครับทุกคนหอยเม่นเพียบนี่บรรยากาศที่พักนะครับอันนี้ไม่มีแดดนะคือขนาดไม่มีแดดน้ำยังใสมากเลยคือรู้เลยว่าตอนแดดส่องนี่น่าจะแบบอลังการยิ่งใหญ่อยู่ทุกคนดูฮะอันนี้วิวหน้าห้องเรานะโหเหลือจะเชื่อโอเคครับตอนนี้เราอยู่กลางทะเลนะครับแล้วก็น้ำจืดที่ใช้นะฮะนี่ก็จะเป็นถังที่อยู่ตรงนี้ส่วนไฟผมคิดว่าอ๋อเขามีการลายสายไฟฟ้าแล้วมันมาจากไหนมันต้องมีแหล่งกำเนิดไฟสักที่หนึ่งเดี๋ยวผมขอหาดูอาจจะมีเครื่องปั่นไฟไม่ก็โซลาร์เซลล์หรืออะไรสักอย่างที่บอกนะครับคนมาที่เนี่ยก็คือมันไม่ได้มีอะไรทำครับมันเหมือนหนีออกจากแบบโลกภายนอกอ่ะแล้วเรามาอยู่กลางทะเลจริงเงียบๆเลยอยู่แบบสงบแต่มันเป็นกลางทะเลที่แบบเจ๋งมากอ่ะเพราะว่าฝั่งมันอยู่นู่นเลยฮะข้างหลังนู่นนะไกลมากนะว่ายน้ำนี่ก็เหนื่อยอยู่แต่ผมเดาว่าเดินได้เพราะว่าน้ำมันดูตื้นตอนนี้แดดมาแล้วโอ้ยดีมากเลยฮะโหแล้วปลาดาวเต็มเลยทั้งปลาดาวทั้งปลาการังโน่นนี่อันนี้ฟิลไลค์กับมาลดีฟเลยนะนี่ฮะมีเรือมาขาย lobster นะครับ lobster delivery เนี่ยเขาเอาเรือมาเขาก็บอกว่า lobster สุดยอดตอนนี้ครับผมกำลังโชว์ทุกคนเห็นภาพตรงมุมโดรนอยู่นะฮะทุกคนเห็นไหมครับว่าเนี่ยทุกจุดเนี่ยครับที่รีสอร์ทอยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบน้ำสีฟ้าก็คือมันเป็นน้ำตื้นอ่ะแล้วรีสอร์ทเขาก็ตั้งเรียงๆกันนะแล้วมันจะอยู่ชิดขอบที่เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมฮะน้ำเงินเข้มๆอ่ะตรงนั้นคือน้ำลึกครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นว่าร่องน้ำตื้นมันแบบใหญ่มากเนี่ยมันก็เลยมีการสร้างที่พักนะครับอยู่บนน้ำกลางทะเลเลยซึ่งผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนสร้างแบบนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบยื่นออกมาจากฝั่งใช่ไหมถ้าเป็นมาลดีฟก็ยื่นจากฝั่งที่อื่นยื่นจากฝั่งแต่ที่นี่ครับสร้างเอาไว้กลางน้ำเลยครับแล้วมันมีหลายรีสอร์ทด้วยนะแบบเวอร์มากอ่ะแล้วคือตอนนี้แดดออกแล้วทุกคนมันแบบโหมันสวยอลังมากซึ่งเดี๋ยวเราจะพักผ่อนครับแต่ว่าเราต้องได้โดนน้ำทะเลหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูในน้ำกันว่ามันมีอะไรอยู่ในน้ำบ้างโอเคทุกคนจากห้องเราครับมีทางลงไปสู่เบื้องล่างเลยน้ำจะเย็นมากปะเนี่ยอุ้ยตื่นเต้นโอ้ยเย็นนะเนี่ยอุ้ยแป๊บหนึ่งนะมันก็ลึกอยู่นะ โอ้โหครึ่งตัวแล้วแล้วมันปลาดาวเต็มเลยลึกทุกคนปลาดาวเพียบผมไม่กล้าเดินไปไหนเลยเพราะว่ากลัวนึกว่าแบบจะตื้นกว่านี้อันนี้อยู่ในน้ำครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าปุ๋ยปลาดาวเยอะมากเพิ่งเคยเจอปลาดาวแบบเต็มพื้นอะแบบเต็มเลยอะแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันโอ้ยเมฆบังแดดอีกแล้วความรู้สึกเหมือนอยู่แบบตอนเย็นๆนะจริงนะถ้าเอาไอ้เนี่ยจุ่มลงไปในน้ำอะทุกคนจะได้เห็นปลาดาวแบบเพียบอะโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูปลาดาวนะฮะไป
เคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในน้ำแบบแฮปปี้มากเขามาสงบมารู้สึกเหมือนแบบไม่ต้องไปแข่งชิงดีกับใครแต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปพายคายักครับเพราะผมคิดว่าผมอยากพาทุกคนไปดูบรรยากาศแบบรอบๆนี้คือตอนนี้แดดมันไม่แรงครับเพราะว่าข้างบนตอนนี้เมฆมันบังแดดอยู่วันนี้เมฆเยอะนะครับวันนี้เมฆเยอะแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นคลึ้มว่าฝนจะตกอะไรแบบนี้เป็นบรรยากาศที่กำลังสบายๆไปทุกคนครับคือความใสของน้ำเนี่ยเห็นไหมจริงๆแล้วอะต่อให้เราไม่ต้อง snorkeling ครับตอนนี้แค่เรามองลงไปอะเราก็เห็นปะการังแล้วอะเห็นปลาดาวปะการังเต็มไปหมดเลยเพราะว่าริมเนี้ยมันเป็นฝั่งจนถึงฝั่งนู้นนะเห็นไหมกลางน้ำอะดำๆนั่นคือปะการังหมดเลยนะครับเยอะมากที่พักนี้ถือว่าโอเคนะอาจจะไม่หรูหราอะไรนะครับแต่ว่าดูโอเคเลยอะบรรยากาศดีครับเดี๋ยวเราไปถามเรื่องคายักโอ้กว้างใหญ่ไพศาลอะไม่รู้จะอธิบายยังไงดีมันเหมือนมองไปแล้วเห็นทุกอย่างแบบโล่งๆไปหมดเลยอะดีมากเลยคายักนะครับราคา50ลิงกิตนะครับต่อ1ชั่วโมงนะครับเราเช่าคายักมาเนาะแล้วก่อนนี้บอกทุกคนนะครับก่อนเราจะไปพายคายักเนี่ยสแตทหลังบ้านโกเว้นโกบอกว่าคนกว่าประมาณ 60-70% ที่ดูเราเนี่ยไม่ได้กดซับนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับตรงนี้ขวาล่างของคุณนะครับอย่าลืมกด Subscribe เราด้วยเราจะได้แบบว่ามีจำนวนผู้ติดตามเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีกำลังสนับสนุนในการที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับให้แบบทุกคนได้ดูในที่คนอยากดูอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าลืมครับก็รบกวนนะครับไปช่วยกันกดซับหน่อยนะครับตอนนี้นี่ช่องขวาล่างเนี่ยเบรกวิดีโอแป๊บนึงฮะไปกดซับฮะโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นคายักก่อนพ่อหนุ่มคนนี้มาแล้วนะครับนี่ท่าพายอย่างโปรนะครับโอ้โหนี่ชันเข่าดิฟมาด้วยโอเค thank you โดนถีบออกจากฝั่งซะด้วยไปแล้วข้อดีของอันนี้ครับคือมันเห็นพื้นท้องทะเลอ่ะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้อง snorkeling เลยเพราะมันเป็นคายักใสใช่ไหมแต่ต้องมีแดดนะถ้าไม่มีแดดก็แบบไอ้นี่นึงพอเราพายไปเรื่อยๆครับเราจะเริ่มเห็นของที่พักอื่นนะฮะเพราะว่าแต่ผมไม่กล้าพายไปไกลนะแต่จริงๆคือนี่ขนาดแดดไม่ออกน้ำมันยังใสขนาดนี้โอ้ถ้าตอนแบบว่าฟ้าเคลียร์มากๆนี่คือคงแบบอลังการสุดยอดอ่ะนี่คือแอบเสียดายนิดนึงนะเนี่ยมันไม่เคลียร์ไม่สุดมีแดดออกอยู่ช่วงนึงครับตอนนี้แดดไปแล้วเมฆบังเกลี้ยงเลยแต่มันสวยจริงฮะโอ้โหแล้วมันสงบมากอ่ะเรื่องนี้ผมอยากศึกษาคือผมอยากรู้ว่าการที่เขาให้คนเนี่ยสามารถมาสร้างในน้ำเนี่ยมันต้องมีโฉนดไหมหรือว่าขออนุญาตยังไงคือผมเข้าใจนะว่าถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยครับที่เขาอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วมาสร้างไว้บนน้ำแล้วก็ทำเกษตรทำประมงอะไรของเขาก็อาจจะมีมานานแล้วนะครับเหมือนที่ในไทยเนี่ยอาจจะมีบ้านที่สร้างบนน้ำเหลืออยู่บ้างเป็นบางที่ครับที่สร้างไว้นานแล้วแต่ว่าตามกฎหมายปัจจุบันก็คือสร้างไม่ได้แล้วใช่ไหมแต่นี่คือเขาสร้างรีสอร์ทนะครับสร้างทั้งรีสอร์ททั้งที่พักเอาไว้บนน้ำเลยผมเลยแค่อยากรู้ว่าแล้วมันมีโฉนดยังไงแต่ประเด็นเลยคือมันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมคิดนะฮะถ้าเขาจะต้องถอนพวกนี้ออกน่าจะรื้อไม่ยากนะเพราะว่ามันเป็นแค่ไม้ปักเข้าไปในดินใช่ไหมก็คือต้องมารื้อออกทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดไปคิดมาก็ไม่ง่ายแหละ คิดไปคิดมาก็ดูยากอยู่แต่ก็เพราะมันอยู่กลางน้ำไงแต่ในอันนี้เรามองในมุมคนมาเที่ยวมาอยู่เฉยๆมันสงบจริงๆตอนนี้อยู่บนคายักอยู่บนเรือดีมากดีมากเลยผมจะตื่นออกมาอีกทีนึงอยู่กลางมหาสมุทรปะเนี่ย นอนกันNothing can stop me. I'm going for gold. I'm out of the dark. I'm out of the cold. Here I come. You better watch out. You better beware. The rumor is out. Nothing can stop me. I'm going for gold. I'm out of the dark. I'm out of the cold.ทุกคนปูเพียบเห็นปะเห็นปูไหม
มันซ่อนแล้วปูแบบอยู่ตามเนี่ยอยู่ตามหินเนี่ยเต็มไปหมดเลยเฮ้ยออกมาแล้ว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 นี่ครับของว่างนะครับตอนนี้ของเต็มอยู่แต่แป๊บหนึ่งถ้ากินหมดว่างเลยว่างแน่นอนบรรยากาศดีมากเลยเอาชิ้นหนึ่งแล้วกันมันคืออะไรโดนัทเหรอโดนัทยังมีรู้เนี่ยที่นี่ก็มีนะครับฝรั่งเขามาพักแล้วก็นอนเปลก็คือจริงๆทุกคนก็ไม่ค่อยทำอะไรครับพักผ่อนแบบมันออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนจริงๆอ่ะโหอยากเห็นตอนแดดเปรี้ยงๆอ่ะว่ามันจะแบบขนาดไหนตอนนี้มันก็สวยมากเลยนะเดี๋ยวผมว่าตอนเช้าอ่ะน่าดูอยู่ตอนเช้าน่าลุ้นนะฮะว่าแบบมันจะเป็นยังไงอ๋อลืมเล่าให้ฟังว่าเรามากันนี่คือเดือนกรกฎาคมนะครับก็เหมือนเขาบอกว่าก็เป็นไฮของแถวนี้นะแต่ว่าช่วงที่เรามาอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับแบบฝนตกหนักอะไรอย่างนี้นะก็แค่แบบเมฆเยอะก็เลยไม่ค่อยเห็นแดดนะเดี๋ยวผมจะเข้าห้องแล้วอาบน้ำนอนอ่านหนังสือชิวๆดีกว่าอยากอ่านหนังสือมากเลยแล้วก็เดี๋ยวถึงทุ่มครับเป็นข้าวเย็นนี่แหละครับมันสงบจริงทุกคนมันสงบจริงๆอ่ะทุกคนที่มาก็คือแบบไม่มีใครบกเวกโวยวายเสียงดังอะไรเงี้ยดีอ่ะอาบน้ำเรียบร้อยนะฮะเฮ้ยตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วแต่ว่าเป็นแดดแบบอ่อนๆเย็นๆรู้สึกมองไปแล้วมันสบายใจอ่ะมันแบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆตอนนี้ฮะ6 โมงเย็นแล้วบรรยากาศดีมากเลยแล้วผมนั่งตรงเนี้ยคือลมมันพัดแบบตลอดเวลาดูคนที่คนลุกคนเลยโหมันสบายมากอะเป็นการมาทะเลที่สงบจิตสงบใจสุดๆอะตรงเนี้ยแต่ว่าเริ่มหิวข้าวแล้วข้าวเนี่ยเขาบอกว่าสตาร์ทประมาณทุ่มหนึ่งก็แอบดึกอยู่จริงๆถ้าเป็นที่อื่นอาจจะแบบ6 โมงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะทุ่มหนึ่งก็ทุ่มก็เดี๋ยวตรงอาหารเนี่ยก็จะได้ดูได้ว่าในราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยอาหารเขาเป็นยังไงแบบถือว่าโอเคไหมคุ้มค่าไหมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็วันนี้ฟ้าน่าจะไม่ระเบิดแล้วนะครับฟ้าน่าจะแบบคึมๆไปอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เมฆมันเยอะเนาะวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรบรรยากาศมันดีเหมือนเดิมรอกินข้าวดีกว่าถึงเวลาไปกินข้าวครับลมเย็นมากครับทุกท่านว่าบรรยากาศดีตอนกลางคืนเหมือนอยู่แบบร้านอาหารริมน้ำอะฟิลนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าอาหารที่เขามีให้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเมื่อกี้เห็นแล้วเขาน่าจะเป็นบุฟเฟ่แต่ว่ารอเขาเอาอาหารลงอยู่แบบเดียวกันเลยฮะทำเป็นแบบช่องให้ไปตักนี่ทุกคนไอเนี่ยปากแหลมเนี่ยมันพุ่งหานะเห็นปะเนี่ยแล้วมันชอบว่ายมาหาไฟอ่ะตอนนี้ลงน้ำไปน่ากลัวเหมือนกันนะนี่ครับข้าวเป็นฟิลแบบว่าโรงอาหารตอนประถมอ่ะคือเขาเนี่ยมีคนตักให้อ่ะแล้วครับทุกอย่างอยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับมีแกงอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีหอยมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะลองกินดูก็กินได้เรียบร้อยครับกินอิ่มแล้วนะฮะตอนนี้บรรยากาศยามค่ำคืนเดี๋ยวจะไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้ตื่นมาตอนเช้าครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะว่าการมานอนอยู่ท่ามกลางทะเลเลยเนี่ยมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยมันตอนเช้ามันเป็นยังไงไป
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับโอ้ตอนเช้าบรรยากาศดีมากคือเมื่อคืนอ่ะเหมือนมีพายุอ่ะแบบแรงมากเลยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่แค่มันแรงเฉยๆนี่คือตอนเช้านะฮะนี่ดูดิเหมือนเราอยู่แบบท่ามกลางความว้งว้างกลางมหาสมุทรนะสวยมากเดี๋ยวเราต้องกลับแล้วนะครับเราขอเขากลับเร็วกว่าปกติคือปกติเนี่ยเรือน่าจะต้องออกประมาณ 11 โมงครับเป็นเวลาเช็คเอาท์นะเพื่อไปส่งเราที่ฝั่งแต่ว่าผมขอออกตอน 8 ครึ่งเพราะว่าเราบินกลับไฟล์วันนี้เลยนะครับซึ่งเป็นไฟล์ประมาณบ่ายโมงต้องนั่งรถจากฝั่งเนี่ยไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าก็เลยต้องขอออก 8 โมงครึ่งครับอันนี้ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนิดนึงมันมีค่าเรือนะครับค่าเรือเนี่ยประมาณ200ริงกิตต่อกรุ๊ปนะที่เขาคิดเรานะไปขึ้นเรือดีกว่าบ๊ายบาย See you again. Yeah, see you. Bye bye. ฝั่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้กำลังเห็นวิถีชีวิตนะครับด้านขวาผมเป็นมัสยิดนะครับด้านซ้ายเป็นคนมารอขึ้นเรือไปเที่ยวเต็มเลยโหคนเยอะนะเนี่ยแบบจริงๆการท่องเที่ยวที่นี่ดูคึกคักมากเลยแบบคนมาเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นคนจีนซะส่วนมากลองลงมาอาจจะเป็นฝรั่งเพียงเล็กน้อยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นชาติอื่นเท่าไหร่คนมาเลเองก็เขาก็ไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่เขาทำงานเท่าที่เห็นนะทีมงานสแตนด์บายเยอะจังวะโอเคเราเรียกรถนะครับผ่านแอปเอาไว้เนาะก็เดี๋ยวขึ้นกับนั่งไปสนามบินเลยเพื่อหารถตั้งตอนมาถึงฝั่งครับจะมีเด็กแบบรีบวิ่งมายกกระเป๋าขึ้นให้เราขึ้นจากเรือแค่นั้นแหละแล้วก็ขอตังค์หน่อย เหมือนเดิมแต่เดี๋ยวเราหารถเราก่อนรถมารับแล้วนะฮะรออย่างสวยงามนั่งสบายมากประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับน่าจะถึงเรารีบไปกันดีกว่าเรียบร้อยครับชั่วโมงนิดๆก็มาถึงสนามบินนะสนามบินที่นี่คือสนามบินตาวาวนะครับก็เป็นแอร์พอร์ตที่เราไว้ใช้เชื่อมไปยังเซมพอร์น่านะครับเดี๋ยวขอเดินข้างในก่อนสวัสดีทุกคน จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนตอนนี้ผมยังอยู่ประเทศมาเลเซียนะครับอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ใกล้สนามบินเหตุการณ์ก็คือจริงๆเราจะต้องขึ้นเครื่องใช่ไหมครับจากตาวาวเนี่ยบินประมาณ2ชั่วโมง40นาทีครับมาที่กัวลาลัมเปอร์แล้วก็ผมมีเวลาเปลี่ยนเครื่องประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะครับเพื่อเปลี่ยนเครื่องจากที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยไปกรุงเทพนะแต่ประเด็นพอยต์คือวันนี้ซวยมากคือมาถึงปุ๊บใช่ไหมรอรับกระเป๋าอะไรเสร็จมันก็มีเวลาเหลือเป็นแบบชั่วโมงกว่าพอขึ้นมาข้างบนเรางงมากว่าทำไมคนมันล้นเต็มสนามบินไปหมดปรากฏว่าวันนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรนะเซฟเวอร์ระบบการเช็คอินล่มซึ่งมันไม่ได้ล่มแค่ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับมันล่มทั่วโลกเนื่องจากทุกคนน่าจะเห็นข่าวนะครับวันนี้วันที่19ตุลานะครับ19กรกฎาคมก็เป็นข่าวทั่วโลกที่ทุกคนเห็นว่าแบบมันมีอะไรนะ CrowdStrike ระบบป้องกันนะครับคือใครที่ใช้ Windows นะครับมันจะล่มหมดเพราะนั้นระบบเช็คอินอย่างเงี้ยของบางสายการบินที่ใช้ระบบนี้ด้วยก็จะล่มครับพอเช็คอิน
ผ่านมือถือไม่ได้เช็คอินผ่านเครื่องไม่ได้ทุกคนต้องเช็คอินเคาน์เตอร์หมดปัญหาคือว่าทุกคนเช็คอินเคาน์เตอร์หมดแถวมันก็ยาวสิครับนึกออกใช่ไหมแบบยาวมากแล้วผมก็ไปต่อแถวมาประมาณแบบ2ชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงกว่าแล้วพอจะถึงตาตัวเองอ่ะโอ้โหแบบมันหมดเวลาเช็คอินแล้วอ่ะเกตมันปิดเช็คอินแล้วฮะก็เลยทำให้ตกเครื่องทีนี้พอตกเครื่องเนี่ยโอ้โหต่อแถวมานานมากใช่ไหมเขาก็บอกให้ไปอีกเคาน์เตอร์หนึ่งซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ที่แบบเขาจะหาไฟล์บินใหม่ให้เรานะครับก็ไปต่อไอ้เคาน์เตอร์อีกประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็มีแต่คนหัวร้อนโวยวายกันไปสรุปครับเขาแค่จดชื่อเราไปนะครับและณปัจจุบันนี้เวลา2 ทุ่มนะครับระบบยังไม่กลับมานะฮะหมายความว่าเขายังลงไฟล์ใหม่ให้เราไม่ได้จนกว่าระบบมันจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคือตอนนี้ใครจองตั๋วอะไรไม่ได้เลยสำหรับสายการบินที่เราบินนะเพราะนั้นตอนนี้2 ทุ่มยังไม่รู้จะได้กลับไหมแต่ผมเปิดโรงแรมนอนแถวสนามบินแล้วเรียบร้อยก็นั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่มาเล่าให้ฟังนะฮะก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ลำบากมากๆอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เนาะคืออย่างขาไปเนี่ยครับเราต้องบินมาต่อเครื่องที่กัวลาลัมเปอร์ใช่ไหมแล้วมันไม่ใช่เช็คทรูคือหมายความว่ากระเป๋าเราอะจะถูกย้ายเครื่องไปเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นบางสายการบินอันนี้มันคือมันต้องเขาเรียกว่ามาถึงปุ๊บเดินเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วเข้ามาเช็คอินใหม่ต้องผ่านตม.ด้วยอะไรแบบนี้มันก็เลยนานนะก็ถือว่าสำหรับประเทศไทยการจะไปที่เซมโพนาเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่ามันยังลำบากนะมันยังลำบากมันต้อง2 ต่อมันต้องแบบคนที่อยากไปจริงๆแล้วก็อย่างที่2คือถ้าคุณไปอ่ะคุณจะรู้สึกว่ามันมีความเป็นคนท้องถิ่นน้อยลงนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะนะครับกิจการหลายอย่างก็เป็นชื่อจีนไปเยอะนะครับอันนี้ผมเดาเองว่าก็น่าจะเป็นของคนจีนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ความสวยงามของสถานที่นะครับของพื้นที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็แปลกตานะครับก็ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองมีเวลานะครับแล้วก็มีเงินเยอะที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายแบบนี้ได้นะครับก็เป็นช้อยที่ดูน่าสนใจถ้าไม่ติด2 ประเด็นนี้แต่ถ้าติดผมว่าก็ลองมองหาที่อื่นก็อาจจะคุ้มกว่ากับเวลากับเงินที่เราจ่ายเนาะแต่ถ้าไม่ติด2 เรื่องนี้แล้วอยากได้ความแปลกใหม่และความสวยงามก็มาลองได้ครับและนี่คือการไปนอนที่เมืองเซมโพนาแล้วก็ไปนอนต่อที่รีสอร์ทกลางทะเลนะครับครั้งแรกของเรานะโอเคฮะก็อย่าลืมใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืม Subscribe นะครับตอนนี้คนดูช่องเรานะครับส่วนใหญ่ไม่ได้ซับนะครับถ้าจะเป็นการช่วยกันก็ซับให้ผมหน่อยนะฮะผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย